เมตาใหม่ถือกำเนิดจากการมาของบราวแสงโสมครบรอบ 11.5 ปีจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับมาพบผมไมโครนชแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเปลี่ยนกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับเข้าสู่สัปดาห์กลางเดือนของช่วงครบรอบ 11.5 ปีหลังจากการมาของเจ้าบาวแสงโสมเรนเจอร์ตัวใหม่ที่มีความสามารถในการปั่นป่วนสายพิษที่เป็นเมตาหลังในปัจจุบันส่งผลให้เมตาล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้ผ่านมาเป็นเวลากว่า2สัปดาห์ทำให้เมตาเท่านั้นน่าจะเริ่มนิ่งกันแล้วดังนั้นวันนี้เราจะมาเริ่มอัปเดตเมตาใหม่กันครับผมขอเริ่มจากทีมของคุณยูกะผู้ชื่นชอบคอมโบหยุดเวลา5 วิเป็นอันดับที่1ก็เลยขออนุญาตมาเท้าความจากทีมของเขาก่อนละกันเนาะตั้งแต่เมกูมินออกมาตอนนั้นนะผมทำให้คอมโบหยุดเวลา5 วิรุ่งโรจน์มากๆนะครับผมรวมกระทั่งถึงหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมีแต่เรนเจอร์ไหวพริบออกมาเยอะมากขึ้นเพราะว่าเป็นตัวเก่งหลักๆเลยก็ว่าได้เนาะแล้วก็ติดมากับหยุดเวลา5 วิหลายๆตัวด้วยครับทำให้เมตาหลักเป็นหยุดเวลา5 วินั่นเองเนาะแล้วก็เริ่มก่อกำเนิดเป็นเมตายืนไกลมากยิ่งขึ้นด้วยครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยไหวพริบที่ออกมาครับผมเริ่มมีความสามารถติดตัวเป็นข้ามกลุ่มหลังนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเจ้ารูเดียสนี้ก็ได้นั่นเองนะครับจนกระทั่งมาถึงปลายปีที่แล้ว 2024 ครับผมกับโคลาโบกินทามะเองเนาะเจ้ากินโทคิแล้วก็คังุระออกมาครับผมหลังจากที่คอมโบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยที่นั้นห่างหายกันไปนานครับก็เริ่มกลับมีความนิยมอีก1ครั้งเพียงแต่ว่าออกมาแค่2ตัวมันก็ยังไม่เพียงพอไงเอาไปคอมโบกับพวกตัวเก่าๆมันก็เก่าเกินไปที่จะใช้งานได้ดีเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมสุดท้ายกลับมาใช้หยุดเวลา5 วิเหมือนเดิมนั่นเองเนาะแล้วก็เป็นเมตายืนไกลนั่นเองนะครับแต่พอมาเข้าสู่โคราโบในเดือนที่แล้วจากเชนซอแมนครับผมจากการของเจ้าพาวเวอร์และเดนจิเนาะโดยเฉพาะเจ้าพาวเวอร์นั้นพิเศษกว่าทุกตัวเลยครับเพราะมันเป็นเรนเจอร์สายว่องไวที่บอกได้เลยว่าหลบค่อนข้างเก่งและถึกทนเหมือนกับเรมเลยนั่นเองนะครับรวมกันถึงสเตตัสที่สูงมากๆไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีพลังชีวิตหรือระยะยืนที่ไกลถึง400จุดนั่นเองโน้ตแถมระยะสกิลมันถึงแม้จะไม่ได้ข้ามกลุ่มหลังแต่ก็ยิงกว้างถึง460จุดและแถมดีบัฟลดต้าน 50% ทำให้ดาเมจค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากๆพร้อมกับการมาของระบบพรสวรรค์ตัวมันเป็นตัวแรกๆเลยทำให้สเตตัสสูงมากยิ่งขึ้นไปอีก1ระดับทำให้คอมโบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยกลับมานิยมเต็มรูปแบบอีก1ครั้งแต่ก็ยังไม่สั่นสะเทือนมากเพียงพอสำหรับเมตายืนไกลนั่นเองเนาะแค่ลดการใช้งานหยุดเวลา5 วิซึ่งหากทุกคนมองคอมโบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะครับยังไม่มองเจ้าบาวแสงโสมในเดือนนี้เนาะก็จะเห็นได้เลยว่าการใช้งานหลักๆเนี่ยตัวอะไรที่มีข้ามกลุ่มหลังและเป็นสายไหวพริบก็จะเหลือแค่โคนี่สล็อตกับบอสมืดนะครับผมส่วนในทีม B เนี่ยหลักๆพวกบาวร็อกอะไรก็ลดการข้ามกลุ่มหลังลงแล้วคังุระก็ไม่ได้ข้ามกลุ่มหลังแต่อย่างใดนะครับผมพวกชิองนี่เป็นคอมโบเมตาเสริมซะมากกว่าเนาะไม่ใช่เมตาหลักนะขออนุญาตไม่พูดถึงละกันนั่นเองเนาะทำให้จะเล็งเห็นได้เลยว่าตัวข้างกลุ่มหลังมันลดน้อยลงจากการมาเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองเนาะแต่มันก็แค่เป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงนั้นเพราะว่าในเดือนนี้ต่างหากแหละครับที่เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมากขึ้นจากการมาของเจ้าราวแสงโสมพร้อมกับความสามารถเปิดกระเด็นปั่นป่วนถอยหลังสายไหวพริบที่เป็นเมตาหลักในปัจจุบันเนาะโอกาสการติดใน PVP สูงถึง 90% เลยครับเรียกได้ว่าสั่งได้เลยที่จะให้ฝั่งศัตรูเนี่ยไม่สามารถออกสกิลสายไหวพริบได้เลยนั่นเองนะครับผมทำให้เมตาหลังในปัจจุบันจากยืนไกลถูกเปลี่ยนเป็นยัดหน้าป้อมเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ยืนไกลยังอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ครับผมยังไม่ได้ลดละลงไปมากมายแต่อย่างใดนั่นเองเนาะเมื่อมี2อันเมตามายืนคู่กันครับผมเขาก็ถูกหลอมรวมกันเนาะจนก่อกำเนิดเป็นเมตาปัจจุบันผมขอตั้งชื่อว่าเมตาห้ามยืนละกันนั่นเองเนาะคุณอาจจะเล่นเมตายืนไกลก็ได้แต่คุณต้องฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้หรือคุณจะเล่นเมตายัดหน้าป้องก็ได้เพื่อไม่ให้เจ้าบาวแสงโสมเนี่ยออกสกิลปั่นป่วนได้มากเพียงพอแล้วก็เรนเจอร์ของเราสามารถปิดดาเมจได้รวดเร็วก่อนที่คอมโบความสามารถมันจะติดนั่นเองเพราะอย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา 2025 นี้บอทโหดมาตลอดนะครับผมพอบอทโหดแล้วเป็นอย่างไร
ปล่อยตัวมาเยอะคอมโบติดค่อนข้างที่จะเร็วและตัวเกมอวยด้วยนะครับผมทำให้พันหน่วยติดเร็วมากยิ่งขึ้นไปอีกระดับนั่นเองเนาะถ้าคุณยื้อผมคนจะโดนเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยพร้อมกับคอมโบตัดแร่ตัวเทพอย่างโคนี่สล็อตหรือบอสมืดแล้วก็บาวร็อกนั่นเองนะครับและยังไม่พอนะยังมีความสามารถกระเด็นปั่นป่วนทำให้เราไม่สามารถออกสกิลปิดดาเมจฝั่งตรงข้ามได้อีกครับผมมันก็เลยส่งผลให้เป็นเมตาห้ามยื้อในปัจจุบันนี้นั่นเองเนาะใครเพิ่งกลับมาเล่นจากที่ไม่เล่นไปนานหรือว่าใครเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่แล้วฟังไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยกลับไปดูย้อนหลังในคลิปอัปเดตเมตาในทุกๆเดือนได้นะครับว่าเฮ้ยเมตายิงไกลมันเป็นอย่างไรผมอธิบายค่อนข้างละเอียดทุกๆเดือนเนาะรวมทั้งถึงเมตาเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยที่เพิ่งกลับมาในเดือนที่แล้วด้วยก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้หรือเมตาทางด้านของยัดหน้าป้อมเนี่ยผมเพิ่งทำคลิปไปก่อนหน้านี้เองเนาะไปฟังความอธิบายกันได้ครับพอทุกอย่างมารวมกันเนี่ยก็จะกลายเป็นคลิปนี้สำหรับเมตาปัจจุบันล่าสุดเมตาห้ามยื้อนั่นเองนะครับผมหลักๆทีมที่ใช้งานในปัจจุบันเลยนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะกับเมตาเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยในเดือนที่แล้วผม4จตุรเทพยังอยู่ครบครับ1เลยโคนี่สล็อต2ครับผมบอสมืด3ครับผมบาวร็อกและ4คือเจ้าเรมนั่นเองต่อมาครับผมตัวเพิ่มแร่ 1,000 หน่วย3ตัวครับ1เจ้าคางูระครับผม2 Power และ3กินโทคินะครับผมกลายเป็น4บวก3ใช่ไหมและก็บวก1ครับผมนั่นคือตัวการบินต้องใส่มาอย่างแน่นอนรวมกันแล้วเป็น8ตัวแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเหลือฟรีอยู่2ตำแหน่งเท่านั้นเองเนาะนั่นคือตำแหน่งตัวนี้และก็ตำแหน่งตัวนี้ซึ่งเดือนนี้พอมีบาวแสงสูงเข้ามามันก็ถูกหยิบจับมาใช้งานทันทีเพราะความสามารถนั่นเองนะครับส่งผลให้หายไปอีก1ตำแหน่งล็อกบาวแสงโสมเอาไว้เรียบร้อยเลยและตอนนี้ก็เหลือฟรีอยู่1ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับโดยตำแหน่งที่ว่างที่สุดท้ายนี้แล้วแต่คนจะเลือกใส่เลยเนาะจะเอามาซิลมาลงก็ได้จะเอาชีอองมาลงก็ได้หรือจะโอลิเวอร์บากิตัวเก่าเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยมาเสริมอีกก็ได้หรือจะเอาเดนจิของเดือนที่แล้วมาเสริมก็ได้เพราะว่าเมตายืนไกลไม่ได้มีอิทธิพลเหมือนกับที่ผ่านมาหนักขนาดนั้นแล้วนั่นเองนะครับหรือบางคนมีแชมเปญมืดก็ใส่แชมเปญมืดมาก็ได้หรือจะเลือกใส่บินดุลงไปก็ได้นั่นเองนะครับและหน้าตาทีมสุดตัวก็ออกมาประมาณนี้นั่นเองเนาะเพียงแค่การมาของบาวแสงโสมนี้นั้นส่งผลให้เมตายืนไกลถูกเปลี่ยนเป็นเมตาห้ามยื้อในทันทีซึ่งทีมอื่นก็จัดทีมลักษณะคล้ายคลึงกันเนาะเรียกได้ว่าเป็นสูตรลับในการจัดทีมเลยก็ว่าได้ครับผมยกตัวอย่างต่อไปเป็นทีมคุณถั่วงอกและกันเนาะอันดับ1ท็อปตำนานหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสูตรแรกคืออะไร4ใช่ไหมมีครบหรือเปล่า1ครับผมโคนี่สล็อต2บอสมืดครับผมและ3เจ้าเรมเนาะส่วนบาวร็อกเขาเอาออกนะครับเพราะว่าที่มันเกินเขาอยากใช้เพิ่มแร่ 1,000 หน่วย4ตัวนั่นเองครับรวมถึงเขามีแชมเปญมืดด้วยที่มันเลยใส่ไม่เพียงพอเลยต้องบังคับเอาบาวร็อกออกจากทีมไปนั่นเองเนาะก็ยังคงเป็นสูตร4เหมือนเดิมละกันผมแต่ว่าเอาตัวอื่นเข้ามาแทนที่นั่นก็คือเจ้าแชมเปญมืดละกันนะครับผมนับเป็น4เหมือนเดิมเนาะต่อมาเพิ่มแร่ 1,000 หน่วย3ตัวผมยังนับตัวหลักเหมือนเดิมเนาะคือ1 Power 2 คังอุระ3กินโทคิผมสุดเจ้าเรนจินี่เป็นตัวแถมตัวสุดท้ายละกันนะครับแล้วก็ตัวกันบี1ตัวใช่ไหมตอนนี้เป็น8แล้วผมที่ว่าง2ที่นะครับนั่นคือเดนจิแล้วก็เจ้าแสงโสมนะแสงโสมที่ถูกบังคับใส่เข้ามาแล้วที่ว่าง1ตัวเป็นเจ้าเดนจิเขาก็เลือกใส่ 1,000 หน่วยเข้ามาเสริมนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าครบถ้วนสมบูรณ์ความตามสูตรเป๊ะๆหรือจะเป็นทีมของเจ้าตีหล่อตีหนุ่มของเราครับผมสูตรแรกคืออะไร4ใช่ไหมครับผม1เลยคือเจ้าเรม2ครับผมบอสมืดนะครับ3ครับผมแชมเปญมืดโน้นและ4คือโคนี่สล็อตนั่นเองเนาะส่วนบาวร็อกเขาออกไปโน้นแล้วก็ใช้เจ้ารอนแสงเข้ามาแทนที่ละกันนะครับแต่ขออนุญาตนับเป็นเจ้าแชมเปญไปละกันเนาะผ่านไปแล้ว4ใช่ไหมต่อมา3คืออะไรนี่ครับผมคังโอระ1เพิ่มแร่ 1,000 หน่วย Power 2ครับผมและกินโทคิ3นั่นเองเนาะก็4บวก3เหมือนเดิมแล้วบวก1คืออะไรกันบินครับผมเขาเลือกใส่ตัวบินแทนก็ได้เช่นเดียวกันเนาะประยุกต์กันไปนะครับครบไปแล้ว8ตัวใช่ไหมเหลืออีก2ตัวนั่นคือแสงโสงครับถูกล็อกตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้ว9เนาะและตัวที่10ก็คือรอนแสงนั่นเองนะครับโดยที่เขาเลือกใช้รอนแสงเพราะว่าความสามารถกระเด็นสายว่องไว plus นั่นเองนะครับผมพอมาคอมโบกับบาวแสงโสมนี่เรียกได้ว่าทั้งว่องไวทั้งไหวพริบเล่นไม่ได้เลยครับผมและในปัจจุบันเนี่ยทีมสายพลังค่อนข้างที่จะน้อยอยู่แล้วครับตัว2ตัวหรือ3ตัวเท่านั้นเองเนาะทำให้ทั้งทีมเนี่ยกระเด็นรัวๆอาจจะแทบไม่ได้เล่นเลยก็ได้เขาก็เลยเอาบาวร็อกที่มีความสำคัญแค่การทำดาเมจเนี่ยเราก็ไม่ต้องหวังพึ่งครับผมมีเจ้าคังงูระอยู่แล้วมีพาวเวอร์อยู่แล้วนะผมมีแชมเปญมืดอยู่แล้วมีบอลมืดอยู่แล้วแค่เนี้ยดาเมจหลักก็เพียงพอแล้วครับผมบาวร็อกเลยถูกเอาไปเอาป่วนเข้ามาเพิ่มในทีมจะดีกว่าเนาะรอนแสงก็
เลยกลับมาลองใช้อีก1ครั้งนั่นเองในหลายๆทีมส่วนทางด้านของ FC หยุดเวลา5วิเนี่ยถามว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมตอบตรงๆนะถ้าเรียกออกมาได้เยอะก็ยังคงติดได้ค่อนข้างดีเหมือนเดิมไม่ได้โดนเนิร์ฟลงไปแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าตัวที่มีหยุด5วิและใช้งานได้ดีๆเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยนะครับผมรวมกระทั่งถึงหยุดเวลา5วิส่วนใหญ่มันเป็นไหวพริบเนาะพอไหวพริบเนี่ยก็จะแพ้ทางตัวของบาวแสงโสมความสามารถมันค่อนข้างที่จะหนักนั่นเองนะครับผมคนก็เลยหันเหมาใช้เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยซะมากกว่านั่นเองนะครับดวงคุณยูกะก็ได้เราหยุดเวลา5วิเหลือแค่3ตัวเท่านั้นเองเนาะแต่ก็ติดค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันเนาะ7-8ตัวก็มีให้เห็นอยู่ครับและที่เหลือก็เป็นตัวปั่นป่วนเสริมหลักๆเลยนั่นเองเนาะตัวชนไม่ต้องใช้เอาออกไปเลยนะครับและหากใครนึกภาพไม่ออกว่าเมตาห้ามยื้อเป็นอย่างไรเอามาดูคุณวัดเล่นเกมบุกก่อนปิดลีก PVP ในสัปดาห์ที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่านะครับว่าต้องเล่นอย่างไรนั่นเองเนาะถ้าหากคุณเล่นเกมยื้อเหมือนกับคุณวัดนะครับคุณก็ต้องเก็บกวาดฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงใส่เราหายอยู่ฝ่ายเดียวนั่นเองครับแต่ว่าการยื้อในปัจจุบันนี้บอกเลยว่าเล่นค่อนข้างยากเนาะถ้าคุณไม่ใช่เกียร์เซตเต็มหรือว่า9ดาวแม็กทั้งทีมเนี่ยคุณจะปล่อยตัวสู้บอทไม่ทันอย่างแน่นอนผมแม้คุณจะกำจัดได้แต่บอทมันปล่อยสู้เราไงเขาก็อาจจะกำจัดเกลี้ยงฝั่งเราหายไปเลยก็ได้นั่นเองครับผมดังนั้นแล้วถ้าใครไม่สุดเนี่ยแนะนำว่าต้องเล่นเมตายัดหน้าป้อมแทนเหมือนที่ผมแสดงให้เห็นไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับผมเมื่อวันก่อนเนาะและเป็นไงครับผมตาแรกของวัดนี่เห็นไหมเขาเล่นยื้อยิงไกลนะครับไม่ได้ใช้ไอเทมยัดแต่อย่างใดก็สามารถเก็บกวาดฝ่ายตรงข้ามได้เนาะคอยเอาสล็อตปั่นป่วนบอลมืดยิงไกลนะครับรวมถึงปล่อยแสงโสมกระโดดออกมาเรื่อยๆเพื่อเข้าตำแหน่งและสตันใช่ไหมรวมถึงพอปล่อยเนี่ยก็กระเด็นใส่พริบรัวๆทำให้มันยืนไกลยิงฝั่งเราตายไม่ได้กองหลังเราก็สร้างกลุ่มได้นั่นเองครับผมแล้วก็คอยให้ power ปิดดาเมจเพราะว่าดาเมจมันแรงที่สุดภายในทีมณตอนนี้เองครับผมและสุดท้ายครับผมถึงหน้าป้อมแบบนี้ครับเหลือแค่ยื้อหน้าบ้านและเรียบร้อยครับผมจบไปก่อน1ตาครับผมฝ่ายตรงข้ามนี่อันดับ7ท็อปตำนานสัปดาห์นี้เลยนะไม่ธรรมดานะผมชนะแบบหมูเลยก็ว่าได้นะครับจากนั้นไปต่อถัดมาครับผมยังคงตึงเหมือนเดิมครับผมนะมีแต่ตัวปั่นป่วนแล้วก็ตามสูตรสำเร็จที่เราสอนกันไปเมื่อสักครู่นี้ในการจัดทีมนั่นเองนะครับและคุณว่าจะเล่นอย่างไรเอ่ยเหมือนจะเล่นยื้อเหมือนเดิมนะครับลองดูแล้วกันเนาะฝั่งบอทเริ่มต้นจะปล่อยมาเร็วและเยอะมากๆครับและกำจัดฝ่ายเราไปได้เยอะพอสมควรแต่ฝั่งเราเนี่ยถ้าหากปล่อยตัวเร็วมันจะสู้การตายที่ชุดแรกเราหายไปได้นั่นเองนะครับผมทำให้เราฟื้นกลับมาแล้วก็คอยปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามพร้อมกับค่อยๆปิดดาเมจไปทีตัว2ตัวพร้อมกับพวกบอสมืดหรือสล็อตยิงไกลไปด้วยนั่นเองครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามสร้างกลุ่มไม่ได้เหมือนกับฝั่งเรานั่นเองเนาะและถ้าฝั่งตรงข้ามกดไอเทมเราก็สามารถกดไอเทมสวนได้แต่คุณวัดเขาคิดว่ามั่นใจนะผมเพราะฝั่งตรงข้ามหายไปเยอะแล้วครับผมและเราก็ได้เปรียบในการสร้างกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงดีครับยิงไกลกันแบบรัวๆครับผมคุณวัดเอารูเดียสมาช่วยด้วยนั่นเองเนาะหรือว่าของเพื่อนส่งมาก็ไม่แน่ใจมีรูเดียสแล้วก็มาซิลด้วยนะครับยิงไกลนะครับผมเอามาเพื่อให้ทั้งยิงไกลนะครับผมรวมถึงใช้มาซิลในการดึงระยะศัตรูเข้ามาหาเราด้วยเองครับทำให้ไม่เข้าเมตายืนไกลฝั่งศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะเป็นไงแบบนี้เรียบร้อยครับผมฝั่งศัตรูครับไม่สามารถสร้างกลุ่มได้และค่อยๆหายไปทีละตัว2ตัวจากพลังเจ้า power ที่กระโดดเอาค้อนทุบรัวๆครับผมแบบนี้น่าจะจบแบบ no item แล้วนั่นเองครับผมตานี้ชิวๆเลยไหมอีกนิดนึงติดอะไรเดนจิดื้อด้านหน้าบ้านแล้วยังไงเรียบร้อยครับผมแตกนะครับชนะไป no item ครับจากนั้นตาถัดมาเจอกับตัวบินบ้านแล้วก็ไม่มีรอนแสงและรอบนี้จะเป็นอย่างไรเอาทีมตัวกันบินไปนะครับผมแล้วก็ใช้เจ้ารูเดียสนั่นเองนะเอายังไงซิรอบนี้ยังเล่นยื้อเหมือนเดิมครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงฝั่งบอทปล่อยชุดแรกมาค่อนข้างเยอะเวอร์เลยแล้วฝั่งเราเหมือนจะสร้างกลุ่มกันได้ยังไม่โดนถล่มเละแต่อย่างใดครูวัดก็เลยยังไม่กดไอเทมเนาะรอจังหวะเขาไอเทมมารัวอย่างนี้ยังไงก็ต้องกดเหมือนกันครับไม่งั้นหายยกทีมแล้วสร้างกลุ่มคืนไม่ทันแน่นอนครับผมกดอมตะไปแล้วก็ใช้เมตายืนไกลแล้วก็เก็บกวาดฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผมจะไม่พัดออกไปนะครับจริงๆคุณวัดจะเล่นยัดหน้าป้อมก็ได้แต่ว่าเขามั่นใจในการปล่อยตัวของทีมเขานะครับเพราะว่าปั้นแม็กหมดเรียบร้อยเนาะแล้วก็ใส่เกียร์สุดยังไงก็สู้ไหวอย่างแน่นอนนั่นเองครับผมและเรียบร้อยครับผมนะค่อยๆเก็บกวาดฝ่ายตรงข้ามและสร้างกลุ่มคืนได้แบบนี้น่าจะจบเหมือนเดิมเลยหรือเปล่า
โอ้โหแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่ก็กระเด็นรัวๆฝั่งเราอยู่เหมือนกันนะครับผมและยังไงเรียบร้อยแตกพ่ายอยู่ดีก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนในการทำความเข้าใจเมตาหลักในปัจจุบันห้ามยื้อนั่นเองนะครับผมใครมั่นใจในทีมตัวเองอยากจะเล่นยื้อต่อไม่มีปัญหานะครับตามสะดวกเลยแต่คุณต้องเก็บฝ่ายตรงข้ามให้ได้เนาะถ้าคุณไม่มั่นใจมากเพียงเพราะว่าเฮ้ยคุณปล่อยตัวเร็วไหวนะครับผมหรือคุณก้าวดาวแม็กทั้งทีมเนี่ยคุณไปเล่นทางด้านของยัดหน้าป้อมเหมือนที่ผมเล่นก็ได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ทีมก้าวดาวแม็กทั้งทีมเหมือนกันแล้วก็เกียร์ไม่ได้สุดทุกตัวเหมือนกันด้วยนั่นเองนะครับผมก็ยังสามารถขึ้นท็อป100ลีกตำนานได้เลยนั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนรายการช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย